มีการแชร์ในสื่อโซเชียลลาวบอกว่าคนลาวคิดว่าคนไทยเนี่ยขี้อวดในสปป.ลาวก็มีทองคำเยอะแยะแต่ว่าไม่ได้อวดเหมือนกับคนไทยที่บอกว่ามีทุนสำรองทองคำเยอะที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยตามการประเมินของสภาทองคำโลกณไตรมาสที่4ปี2566ประเทศไทยจัดอยู่ในอันดับที่1ในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีทองคำสำรองมากที่สุดและเป็นอันดับที่22ของโลกโดยมีจำนวนทองคำสำรองถึง 244.16 ตันมีมูลค่าทองคำสำรอง 16,315.44 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งคิดเป็น 7.26% ของทุนสำรองทั้งหมดในประเทศส่วนสปป.ลาวนั้นมีทองคำสำรองอยู่ในอันดับที่8ของโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอยู่ในลำดับที่98ของโลกโดยมีทองคำสำรอง 0.88 ตันซึ่งความเป็นจริงนั้นว่ากันว่าคนลาวไม่ได้มีความรู้และการศึกษาเกี่ยวกับการผันผวนของตลาดเศรษฐกิจการแสวงหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเซฟเฮเว่นอาทิพันธบัตรรัฐบาลเงินสดและทองคำกลายเป็นสิ่งที่ตอนนี้แต่ละประเทศได้ให้ความสำคัญโดยสินทรัพย์เหล่านี้เปรียบเสมือนที่หลบภัยให้กับเงินทุนช่วยรักษาหรือเพิ่มพูนมูลค่าในยามวิกฤตโดยมีคุณสมบัติตรงกันข้ามกับสินทรัพย์เสี่ยงโดยอันที่จริงนั้นทองคำสำรองมีความสำคัญอย่างมากต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศไม่ว่าประเทศไทยหรือประเทศลาวและแม้แต่ประเทศอื่นๆทั่วโลกทองคำนั้นทำหน้าที่เป็นแหล่งเก็บมูลค่าที่เชื่อถือได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เศรษฐกิจไม่แน่นอนโดยในอดีตเมื่อช่วงปลายยุค 1,800 และส่วนใหญ่ของยุค 1,900 หลายๆประเทศส่วนใหญ่ในโลกยึดตามระบบที่เรียกว่ามาตรฐานทองคำโดยระบบนี้กำหนดให้ประเทศต่างๆรักษาค่าเงินกระดาษของตัวเองให้อ้างอิงกับปริมาณทองคำโดยการกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนแบบคงที่ระหว่างสกุลเงินของประเทศกับทองคำซึ่งนั่นหมายความว่าเงินแต่ละหน่วยที่ออกมานั้นมีมูลค่าเท่ากันในทองคำและคนทั่วไปก็สามารถนำเงินกระดาษไปแลกเป็นทองคำจริงได้ตามอัตราที่ถูกกำหนดไว้ซึ่งแม้ว่าระบบมาตรฐานทองคำจะถูกยกเลิกไปอย่างเป็นทางการตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1970 แต่ว่าในหลายๆประเทศก็ยังคงเก็บสะสมทองคำเป็นทุนสำรองอยู่ในยามที่เศรษฐกิจนั้นไม่แน่นอนทำให้ความต้องการทองคำสำรองนั้นเพิ่มมากขึ้นโดยธนาคารกลางของแต่ละประเทศเริ่มหันมาชอบทองคำมากขึ้นอีกครั้งในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยทองคำสำรองมีบทบาทอย่างต่อเนื่องในการกำหนดความน่าเชื่อถือทางการเงินและภาพรวมทางเศรษฐกิจของประเทศถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้จะพัฒนาไปมากแล้วก็ตามด้วยคุณสมบัติที่ไม่สามารถเสื่อมสลายได้หมดเกลี้ยงหรือว่าถูกพิมพ์เพิ่มได้ง่ายเพราะฉะนั้นทองคำจึงเปรียบเสมือนหลักประกันความมั่นคงในยามที่เศรษฐกิจตกต่ำมูลค่าของทองคำมักจะเพิ่มสูงขึ้นต่างจากสินทรัพย์เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่มูลค่ามักจะร่วงลงด้วยเหตุนี้เองทองคำจึงได้รับการขนานนามว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่นักลงทุนทั่วโลกให้ความไว้วางใจมาจนถึงปัจจุบันโดยมีเหตุผลหลายประการที่ทำให้ประเทศต่างๆถือทองคำสำรองเอาไว้นั่นก็คือความมั่นคงเนื่องจากทองคำได้รับการยอมรับว่าเป็นแหล่งเก็บมูลค่าที่มีความเสถียรและเชื่อถือได้เพราะฉะนั้นการที่ประเทศใดถือทองคำสำรองเยอะนั่นเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ตลาดเงินนั้นมีความผันผวนนอกจากนี้ทองคำยังรักษาค่าเงินในอดีตนั้นทองคำมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนมูลค่าของเงินแต่ละประเทศถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่ได้ใช้ระบบมาตรฐานทองคำแล้วแต่ว่าหลายๆประเทศก็ยังมองว่าการถือครองทองคำสำรองเป็นวิธีช่วยรักษาเสถียรภาพของค่าเงินนอกจากนี้ทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้และเป็นหนึ่งในการบริหารความเสี่ยงช่วยกระจายความเสี่ยงของทรัพย์สินอื่นๆที่อาจจะมีราคาผันผวนซึ่งปัจจัยสำคัญก็คือความขัดแย้งระหว่างประเทศเป็นตัวแปรที่ส่งผลให้บรรดานักลงทุนย้ายเงินจากสินทรัพย์เสี่ยงเข้าสู่สินทรัพย์ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้ราคาทองคำมักจะเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเพราะเมื่อใดที่ดอลลาร์อ่อนค่าราคาทองคำก็มักจะสูงค่าขึ้นซึ่งธนาคารกลางของหลายๆประเทศมองทองคำเป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงและปกป้องทุนสำรองในช่วงเวลาที่ตลาดเงินนั้นมีความผันผวนนอกจากนี้การค้าและเงินทุนระหว่างประเทศบางประเทศก็จะใช้ทองคำในการชำระหนี้ระหว่างประเทศหรือเป็นหลักประกันเงินกู้ซึ่งประเทศที่มีทองคำสำรองมากก็จะยกระดับความน่าเชื่อถือทางการเงินของประเทศนั้นๆนอกจากนี้ในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำหรือเกิดความไม่แน่นอนทางการเมืองทองคำสำรองจะมีบทบาทสำคัญในการป้องกันอัตราเงินเฟ้อซึ่งนั่นหมายความว่าทองคำเปรียบเสมือนที่พึ่งของธนาคารกลางทั่วโลกที่ช่วยให้ประเทศต่างๆผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจรักษาเสถียรภาพทางการเงินรวมถึงดึงดูดนักลงทุนต่างชาติซึ่งปัจจุบันนี้สปป.ลาวมีปัญหาเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อในประเทศจนค่าเงินกีบนั้นมีมูลค่าลดต่ำลงและอัตราเงินเฟ้อก็มีความผันผวนสูงมากซึ่งเงินเฟ้อนั้นเปรียบเสมือนปีศาจที่ค่อยๆกัดกร่อนมูลค่าเงินเพราะฉะนั้นทองคำจึงกลายเป็นโล่ป้องกันและปกปักรักษามูลค่าของเงินในยามที่เงินเฟ้อพุ่งสูงราคาทองคำก็มักจะมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นเช่นกันจะเห็นได้ว่าทองคำสำรองในสปป.ลาวที่มีระดับค่อนข้างต่ำซึ่งนั่นสอดคล้องกับอัตราเงินเฟ้อในสปป.ลาวที่พุ่งตัวสูงขึ้นเนื่องจากถูกมองว่าเศรษฐกิจของสปป.ลาวนั้นไม่มีความมั่นคงและไม่มีความแน่นอนทางเศรษฐกิจโดยเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาช่วงที่โลกนั้นเริ่มฟื้นตัวจากโควิด -19 และความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนส่งผลให้ราคาพลังงานนั้นพุ่งสูงขึ้นอัตราเงินเฟ้อของโลกก็อยู่ในระดับสูงหลังจากนั้นทองคำก็กลายเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจแล้วก็มีราคาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นโดยมีคอมเมนต์จากคนลาวบางส่วนนะคะบางคนก็บอกว่าตอนนี้ทองคำสำรองในลาวถือว่ามีสูงแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ลาวได้นำเงินมาพัฒนาและปรับปรุงประเทศขนาดมีสะพานลอยแห่งแรกในประเทศและมีการทำพิธีเปิดอย่างใหญ่โตบางคอมเมนต์ก็บอกว่าในลาวเนี่ยมีทองคำสำรองที่แสดงถึงเสถียรภาพของค่าเงินกีบแต่ว่าในปัจจุบันนี้ที่ยังกู้เงินจากประเทศไทยเนื่องจากการซื้อขายบางอย่างในสปป.ลาวบางพื้นที่ก็มีการใช้เงินกีบผสมกับเงินบาทบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโดยส่วนตัวคิดว่าในสปป.ลาวนั้นมีทองคำมากพอที่จะเปรียบเทียบกับความมั่นคงของประเทศลาวเพราะฉะนั้นตอนนี้ลาวไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตัวเลขทองคำสำรองมากถึงแม้ว่าตอนนี้อัตราเงินเฟ้อของลาวจะยังไม่ได้ลดลงมากก็ตามบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถึงแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อในสปป.ลาวค่าเงินกีบจะยังไม่ค่อยมีเสถียรภาพมากนักแต่ในประเทศลาวประเทศก็สงบแล้วก็ไม่วุ่นวายมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาพอสมควรบางคอมเมนต์คนลาวก็บอกว่าทำไมจะต้องมีทองเยอะเพราะในสปป.ลาวมีแร่ธาตุเยอะแยะไปป่าไม้ก็มีเยอะแหล่งผลิตไฟฟ้าก็มีเยอะขนาดเวียดนามและจีนยังต้องมาทำเหมืองแร่ในสปป.ลาวในลาวนั้นมีทรัพยากรมากเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีทองคำสำรองเอาไว้เยอะมากมายเหมือนกับไทย